ตอนลำบากนี่แหละครับจะเห็นนิสัยของคนชัดเจนที่สุดแล้วจำความรู้สึกนี้ไว้นะครับคนบางคนก็ดีกับเราเหลือเกินจริงๆไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนเขาก็ช่วยเหลือเราเสมอแต่คนบางคนนะครับตอนเรามีหน่อยเขาวิ่งเข้าหาช่วยนู่นช่วยนี่แต่พอเรามีปัญหากับหันหน้าหนีความลำบากนี่แหละวัดค่าของคนชัดเจนที่สุดแล้วอย่าจำว่าใครอยู่กับเราตอนที่เราสบายให้จำคนที่อยู่เคียงข้างกายในวันที่เรามีปัญหาหลายๆคนโชคดีมากๆครับที่มีเพื่อนดีมีคนรอบข้างดีรักษาเขาเอาไว้เสมอต้นเสมอปลายต่อกันตลอดไปนะครับ